ผมได้รับการติดต่อจากน้องๆในมูลนิธิสื่อว่าพี่ศรีสุวรรณมีจดหมายให้ช่วยลงนาม2 ฉบับเอาไหมผมไม่ได้รู้เนื้อหาหรอกครับเพียงแต่ว่าเรื่องอะไรเรื่องคัดค้านพรบอุทยานบอกเอาเลยเอาไหมผมเสร็จเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็เก็บสำเนาไว้ให้เรียบร้อยนะเพราะว่าสักวันหนึ่งมันคือหลักฐานเช็คดีที่จะนำไปสู่การฟ้องในคดีในศาลนะครับเรื่องพรบอุทยานพรบส่งเสริมสัตว์ป่าเนี่ยรู้สึกพูดคุยกันมานานแต่ว่าเมื่อวานอาจารย์ศิลานะครับก็มาสัมภาษณ์ผมเรื่องนี้ผมก็กัดไปเส้นเต็มเขี้ยวเลยนะครับผมบอกผมไม่เห็นด้วยหรอกนะครับเป็นกลวิธีกลยุทธ์ในการเปิดป่าในรูปแบบที่ถูกกฎหมายหลังจากที่เราปิดป่ามันสมัยป่าลั่นเสนันมาแล้วเมื่อเกือบ30 ปีที่แล้วมาตอนนี้ใช้เล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงในทางกฎหมายเปิดป่าเปิดอุทยานนะครับแล้วนำไปสู่การค้าขายสัตว์ป่าอย่างโจงครึ่มเขาบอกไปอย่างนี้ในระดับสากลเขายอมรับกันไม่ได้หรอกนะครับจะมาอ้างว่าเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นผมบอกว่าไม่มีปัญหาหรอกในทุกวันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้คือการไม่บังคับใช้กฎหมายการที่อธิบดีบางทีก็หัวขาดไป 5-6 เดือนไม่ยอมมีหัวสักทีการที่พนักงานเจ้าหน้าที่ไม่ยอมไปดำเนินการไม่เอื้ออำนวยไม่เอื้อประโยชน์ไม่ใส่งบประมาณบุคลากรเข้าไปในการที่จะบังคับใช้กฎหมายต่างหากมันไม่ใช่เป็นเรื่องของกฎหมายที่มันมีปัญหาหรืออุปสรรคพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าเป็นพรบที่ดีอยู่แล้วพรบอุทยานเป็นพรบที่ดีอยู่แล้วยังแต่คุณหยิบเอาพรบเหล่านี้มาบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่คุณจะสามารถปกป้องทรัพยากรของชาติคุณจะสามารถปกป้องพื้นที่ป่าของชาติสัตว์ป่าของชาติอย่างยั่งยืนแต่พรบส่งเสริมสัตว์ป่าเนี่ยมันเปลี่ยนเจตนารมณ์ของกฎหมายอย่างชัดเจนอย่างที่อาจารย์นักได้นำเสนอไว้จากการสงวนคุ้มครองกลายมาเป็นส่งเสริมพูดให้มันไพเราะเพราะพริ้งเท่านั้นเองแต่ประเด็นก็คือการค้านั่นแหละส่งเสริมให้นักธุรกิจในทุนการค้าสัตว์ป่าดำเนินการได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่ามันก็ซ่อนเงื่อนอะไรต่างๆไว้เยอะแยะไปหมดนะครับซึ่งถ้าผมไล่แบบจมเขี้ยวทั้งหมดก็คงไม่มีเวลาประเด็นปัญหาก็คือว่าการประกาศอุทยานเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยให้อำนาจนะครับก็คือให้อำนาจกรมเสนอครม.แล้วก็ประกาศเนี่ยโดยไม่เคยไปฟังเสียงภาคประชาชนเลยไปทำการสำรวจรังวัดอะไรเรียบร้อยแล้วก็ประกาศขึ้นมาเนี่ยนะผมหมายถึงว่าอุทยานใหม่นะครับอุทยานเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันบทเฉพาะการมันให้ต่อเนื่องไปได้เลยประเด็นปัญหาก็คือถ้าประกาศไปแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วเกิดมีข้อขัดแย้งกันว่าเอาไปทับซ้อนกับพื้นที่ของประชาชนชาวบ้านกฎหมายบอกว่างั้นชาวบ้านก็มาพิสูจน์เฮ้ยก็มึงประกาศไปเนี่ยก่อนที่จะทำประกาศมันก็ต้องสำรวจรังวัดเซอร์เวย์นะให้ชัดเจนว่าพื้นที่ดังกล่าวไม่ได้เป็นพื้นที่ครอบครองของใครคนใดคนหนึ่งไม่ว่าจะตามประมวลกฎหมายที่ดินตามกฎหมายสปป.กฎหมายอื่นที่มีอยู่ให้เรียบร้อยก่อนแล้วถ้าเขียนอย่างนี้มันก็แสดงว่าเหมือนสมัยที่ไปดีเมื่อสัก20 ปีที่แล้วที่ท่องนะที่บอกว่าไอ้อุทยานเหล่านี้ผมก็ขีดเส้นเงินขึ้นมาเท่านั้นแหละแล้วก็ไปประกาศเลยแล้วกันไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาแก้ทีหลังมันไม่ต่างอะไรกันเลยกับการที่เขียนอย่างนี้นะก็คือให้ไปดำเนินการและประกาศหากชาวบ้านเห็นว่าไม่ถูกต้องแล้วก็มาทับที่ทับซ้อนพวกเองชาวบ้านก็สามารถที่จะนำพยานหลักฐานหรือมาคัดง้างก็คือต่อสู้ในชั้นศาลนั่นแหละนะครับซึ่งอย่างนี้ผมว่าเป็นการเขียนกฎหมายที่ไม่รับผิดชอบนะครับก่อนประกาศเนี่ยสมมุติเราจะประกาศจริงๆเนี่ยมันก็จะต้องดำเนินการในการที่จะพูดคุยแล้วก็สำรวจรังวัดนะครับเอาประชาชนเอาหน่วยงานท้องถิ่นเอาผู้ใหญ่บ้านกำนันมาพูดคุยมาตกลงกันว่าเขตไหนที่จะเป็นพื้นที่ป่าที่จะยกฐานะขึ้นมาเป็นอุทยานมันไม่ใช่ว่าประกาศไปก่อนแล้วก็ถ้าประชาชนคัดง้างก็ไปต่อสู้ในชั้นศาลแล้วก็หาข้อยุติกันเองและสิ่งสำคัญยังบังคับอีกไปว่าถ้ามันสมมติว่าเป็นที่ชาวบ้านจริงพิสูจน์แล้วโดยคำพิพากษาศาลเนี่ยก็ยังรัฐก็ยังมีสิทธิ์ที่จะไปเอามาคืนเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สวยนะครับสามารถออกกฎหมายเวรคืนเอาเวรคืนทำไมอีกเราก็รู้ว่ากฎหมายเวรคืนในประเทศสารคันนี้มันเป็นกฎหมายเวรคืนที่สวยที่สุดขออนุญาตใช้คำพูดนี้คือผมพูดมาโดยตลอดว่าถ้าคิดจะเวรคืนทรัพย์สินอันเป็นที่ดินอันมีกรรมสิทธิ์ของชาวบ้านมาใช้ประโยชน์เพื่อสาธารณประโยชน์เนี่ยมันจะต้องให้เจ้าของพื้นที่ดินดังกล่าวเนี่ย
ถูกหวยต้องให้เขาถูกหวยครับไม่ใช่ว่าซื้อมาในราคาตลาดหรือราคาในราคาประเมินของกรมที่ดินราคาประเมินกรมที่ดินเนี่ยมันต่ำที่สุดอยู่แล้วในประเทศนี้ส่วนราคาตลาดก็โอเคเซมๆนะครับแต่อย่าลืมว่าที่ดินหนึ่งที่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของเฉพาะมูลค่าที่ดินเนี่ยที่ดินหนึ่งที่ที่ถูกเวรคืนเนี่ยมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคมในพื้นที่ด้วยเพราะเขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันมีสังคมมีเพื่อนบ้านมีชุมชนอะไรต่างๆงั้นการที่จะไล่เขาออกไปโดยพรบเวรคืนเนี่ยมันก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของความสัมพันธ์ในเชิงสังคมของเขาด้วยงั้นการจ่ายค่าเวรคืนเนี่ยมันคงต้องมากกว่าในระดับราคาตลาดอย่างน้อยเป็น10 เท่าซึ่งผมก็เสนอไปหลายต่อหลายรอบในหลายเวทีของรัฐบาลนะครับแต่เขาก็ไม่ฟังกลัวจะเสียตังค์มากไอ้กลัวเสียตังค์นี่แหละในที่สุดก็นำมาสู่การฟ้องร้องเป็นคดีเพราะชาวบ้านไม่ยอมก็นำคดีไปฟ้องร้องต่อศาลคนที่ได้ประโยชน์ก็คือผมเป็นทนายนะครับไอ้เงี้ยเป็นต้นซึ่งผมคิดว่าไม่ถูกต้องเลยพรบอุทยานนี่เหมือนกันถ้าเมื่อประกาศแล้วถ้าชาวบ้านคัดค้านก็ให้ไปค้านแล้วถ้าชาวบ้านชนะคดีถ้าเห็นว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะประกาศอุทยานก็ให้ออกพรบเวรคืนเสียแบบนี้มันมัดหลายชั้นหลายข้อเหลือเกินที่ผมคิดว่ามันถูกต้องจริงๆผมไม่เห็นด้วยทั้งฉบับอยู่แล้วนะครับจะให้เขียนดีเอามาใช้แล้วสามารถลอยเหินฟ้าได้ผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับประเด็นต่อไปก็คือในการเปิดคือให้อำนาจในเรื่องของการเขาเรียกอะไรให้มีที่ปรึกษาคณะกรรมการที่ปรึกษาอุทยานเนี่ยผมคิดว่าให้อำนาจหัวหน้าอุทยานมากเกินไปคือหัวหน้าอุทยานเท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะเสนอให้เป็นพื้นที่นะครับพอเสนอปุ๊บก็จะมีคณะกรรมการที่ปรึกษาอุทยานตามมานะครับแต่ว่าสมมติว่าผมเป็นหัวหน้าอุทยานแล้วผมไม่เสนอผมคิดว่าทุกวันนี้ผมก็ดีอยู่แล้วเนี่ยแล้วทำไงไอ้กฎหมายอื่นที่บอกว่าต้องมีคณะกรรมการมีรูปแบบการดำเนินการมันก็เป็นหมันไปเลยโดยชัดเจนแล้วทำไงหัวหน้าอุทยานมันเป็นเทวดาไปจากไหนมันจึงมีความรู้ในเรื่องที่จะบริหารจัดการในเรื่องของการดำเนินการไม่ใช่นะถ้าทำก็ต้องปรึกษาหารือภาคประชาชนนะครับปรึกษาหารือผู้มีส่วนได้เสียปรึกษาหารือคนที่เป็นเจ้าของประเทศนะครับอุทยานไม่ใช่เป็นของอธิบดีไม่ใช่เป็นของรัฐมนตรีไม่ใช่เป็นของหัวหน้าหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ในกรมอุทยานมันเป็นของคนไทยทั้งประเทศเหมือนกรณีจะไปสร้างเขื่อนแม่วงเนี่ยถามว่าทางชาวบ้านแล้วยังครับไม่ใช่คิดอยากจะทำก็ทำไปเลยไม่ได้เพราะนี่คือทรัพย์สมบัติของคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของอธิบดีกรมอุทยานไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของหัวหน้าอุทยานนะครับก็ผมก็พูดแนวนี้มาโดยตลอดนะในชั้นศาลผมก็เถียงมันแนวนี้มาโดยตลอดว่ามันไม่ใช่ของใครคนไหนคนหนึ่งแต่มันของคนไทยทั้ง65 ล้านคนงั้นคุณจะดำเนินการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆในพื้นที่อุทยานต้องถามประชาชนก่อนนะครับจะสังเกตได้กฎหมายยังเขียนไว้ว่าถ้าสมมติอยากจะยุบเลิกอุทยานเนี่ยให้ไปปรึกษาท้องถิ่นใช่ก่อนก็คือไปปรึกษาอบตอะไรส่วนประชาชนไม่ได้เขียนว่าให้ไปปรึกษาเลยนะแล้วสมมติว่ามันอยากจะกันพื้นที่บางส่วนของอุทยานก็ไปสร้างเขื่อนไปสร้างอะไรเนี่ยมันก็ไปเรียกอบตต่างมานั่งคุยแล้วก็ทุบโต๊ะปั้งว่าผมจะกันแล้วคุณต้องอนุมัติคุณเห็นชอบนะไม่งั้นเกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่การงานกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกวันนี้ก็เป็นลูกจ้างเขาอยู่แล้วไปทำรายได้แบะแล้วก็พูดไม่ออกใช่ไหมแต่ว่าถ้าเขียนต้องบอกว่าต้องไปปรึกษาหารือภาคประชาชนหรือพลเมืองก่อนเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับไหนเนี่ยให้สิทธิพลเมืองเยอะนะครับใช่ไหมฮะแต่นี่ในร่างพรบเนี่ยบอกว่าถ้าจะยุบเลิกอุทยานเนี่ยบางส่วนนี่นะครับจะต้องไปแค่ปรึกษาหารือท้องถิ่นก็คืออบตเลยกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ใช่เลยกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่เป็นตัวแทนขององค์กรปกครองส่วนภูมิภาคไม่ใช่ท้องถิ่นก็คือเทศบาลอบตเท่านั้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นและที่สำคัญรับไม่ได้ก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยอยู่ในกำมือของอธิบดีทั้งหมดจะอนุมัติหรืออนุญาตเปิดป่าเนี่ยมันจะให้คนเข้าไปอยู่ในโซนบริการโซนลูกศิษย์อย่างที่ศาสินนำเสนอมันจะเป็นไข่ดาวเป็นเม็ดสิวไม่ใช่ไข่ดาวเป็นเม็ดสิวซึ่งจะเป็นที่น่ารังเกียจอยากจะเปิดพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่เพื่อการท่องเที่ยวก็ได้แล้วความฉิบหายของอุทยานก็จะตามมาเหมือนกรณีที่ผมค้านภูกระดึงนะครับทุกวันนี้มันยังบริหารจัดการอะไรไม่ได้เลยยังจะทำกระเช้าขึ้นไปเพื่อขนนักท่องเที่ยวขึ้นไปให้เห็นมหาศาลทุกวันนี้ปีใหม่สงกรานต์
วันหยุดยาวภูกระดึงล้นระเบิดกับระเบิดเต็มไปหมดชายป่าเนี่ยบริหารจัดการไม่ได้ใช่ไหมความจริงก็คือความจริงแล้ววันนี้มันต้องคัดเลือกคนที่ไปใช้ประโยชน์จากอุทยานเนี่ยอย่างคือต้องเอาคนที่เขาเรียกอะไรมีศักยภาพไฮโซอ่ะมันไม่ใช่วะเลวะล่าเหมือนนักท่องเที่ยวจีนอะไรมาเที่ยวผู้ยี่ผู้ยำอุทยานก็ไม่ควรนะครับประเทศไทยไม่ใช่ยากจนถึงขนาดจะจำเป็นที่ต้องเอาอุทยานมาตั้งประจักษ์แบกขายว่าโอ้มาเถอะมาเที่ยวประเทศไทยอุทยาน200-300ที่มาเที่ยวเถอะไม่ใช่นะอุทยานเหล่านี้ควรจะอนุรักษ์ไว้เก็บไว้เพื่ออนุชนคนรุ่นหลังของเรานะครับมันจึงจะเรียกว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนตามนัยยะตามเจตนารมณ์ที่เขาพูดไว้ในสมัยที่พูดประชุมกันที่ริโอเดอจาเนโรนะครับไม่ใช่เอาอุทยานนั้นนั่งแบกกระจาดแล้วเรียกร้องให้คนเข้ามาเพื่อท่องเที่ยวประการเดียวแล้วก็อ้างว่าการท่องเที่ยวเป็นเม็ดจะสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศในระดับหนึ่งของประเทศถ้าทำอย่างนั้นได้ก็ไม่จำเป็นต้องมีนายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องมีรัฐมนตรีนะครับเอาคนป .4 ป .6 ไปนั่งเป็นรัฐมนตรีก็ได้อย่างนั้นนะครับนี่เป็นต้นและที่รับไม่ได้ก็คือมาตรา38นี่แหละที่อนุญาตอธิบดีอนุมัติอนุญาตให้ทุนเข้าไปอยู่ในอุทยานถึง30 ปีเนี่ยโอ้โหมันสามารถเอาทรัพย์ของคนทั้ง65 ล้านคนเนี่ยไปใช้ประโยชน์เพื่อตัวเองเป็น30 ปีคิดดูแล้วมีที่ไหนคนเข้าไปดำเนินการในพื้นที่ดังกล่าวแล้วเนี่ยจะไม่แสวงหาผลประโยชน์หรือกำไรเต็มที่เพราะว่านี่คือทุนล้วนๆมันไม่มีหรอกครับทุนที่มีจิตใจเพื่อการอนุรักษ์จะเข้าไปเพื่อทนุถนอมทรัพยากรไม่มีผมไม่เคยเห็นที่ไหนมันมีพฤติกรรมอย่างนั้นมันมีทุกอย่างก็คือต้องทำเต็มที่แม้จะมีกฎเกณฑ์เงื่อนไขว่าห้ามนะสมมติว่าห้ามเอานักท่องเที่ยวมาเดินป่าในช่วงเวลากลางคืนในอุทยานสมมติว่ามีเจ้าหน้าที่อุทยานดูแลประมาณสักโอเค10 คนไม่เกิน20 คนก็จ่ายค่าหัวให้เจ้าหน้าที่ไปแล้วบอกอันนี้นะคุณไม่ต้องพูดไปนะเดี๋ยวผมพานักท่องเที่ยวเดินกลางคืนไปรบกวนสัตว์ก็ทำได้ใช่ไหมครับประเทศสารขันนี่มันทำได้หมดนะครับเพราะว่าอะไรระบบคอร์รัปชันของเรามันยังเข้มแข็งอยู่นะครับระบบตรวจสอบยังอ่อนแอนะครับความจริงก็ต้องพูดกันความจริงนะมีปปชก็ยังเงยอยู่นะมีปปชก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับชอบเล่นแต่เรื่องใหญ่ๆนะครับจำนำข้าวอย่างเงี้ยออกมาพูดโทษนะตาปีผมก็บอกเมื่อไหร่โคตรมึงจะฟ้องกันทีวะนะมันก็เสียหายไป300,000 ล้าน500,000 ล้าน700,000 ล้านกูรู้แล้วว่าเสียหายแล้วเมื่อไหร่มึงจะฟ้องแล้วเดี๋ยวสักวันนึงก็หมดอายุความนะครับนี่เป็นต้นเมื่อจับผิดได้แล้วก็ฟ้องไปเลยแล้วจับผิดที่2ได้ก็ฟ้องตามไปจับผิดที่3ได้ก็ฟ้องไปนะครับมันเหมือนนักฟ้องศรีสุวรรณนี่นะถึงแล้วฟ้องแม่งไปก่อนเลยนะแล้วค่อยมาว่ากันต่อนะครับนี่ก็เรื่องอุทยานนะครับเรื่องสัตว์ป่าเนี่ยซึ่งผมกัดจมเขี้ยวให้อาศิราฟังเมื่อวานเนี่ยผมบอกว่ามันเป็นการที่ทำให้กลุ่มทุนเนี่ยกระดีกระดามากนะครับคนที่อยู่ใต้ดินทุกวันเนี่ยไม่คือการสะท้อนให้เห็นว่าคุณเนี่ยล้มเหลวในการบังคับใช้กฎหมายโดยชัดเจนกฎหมายสงวนคุ้มครองสัตว์ป่ามันดีอยู่แล้วปี35แก้ไขปี46เนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่ไปยกกระบี่ออกแล้วมาเขียนว่าส่งเสริมรถสัตว์ป่าเนี่ยมันแค่เอาผักชีโรยหน้าแต่เนื้อในคือต้องการให้นายทุนเข้ามาทำธุรกิจสัตว์ป่าโดยชัดเจนแล้วถามว่ามันมีกฎหมายควบคุมดูแลการจะบีบติ้งกันจะผสมพันธุ์สัตว์เนี่ยมันต้องมีสัตว์ที่ได้มาถูกต้องตามกฎหมายข้อเท็จจริงมันก็เป็นอย่างนั้นแต่ความจริงเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้นผมก็เรียนเกษตรมานะครับผมก็จบแม่โจ้มาผมก็เรียนเกษตรมาผมก็รู้ว่าการผสมพันธุ์สัตว์เนี่ยไม่เกิน3 เจเนอเรชันถ้าผสมเลือดคิดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเบี้ยเป็นง่อยเป็นภูมิต้านทานอ่อนแอสุดท้ายมันต้องเอาพันธุ์อื่นมาผสมก็คือไปรับเอาในป่านั่นแหละมาแล้วรับในป่ามันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วแล้วทำด้วยวิธีการใดก็ประเทศสารขันผมบอกแล้วไงคอร์รัปชันมันเข้มแข็งมันก็สามารถทำมาได้คนที่อยู่รอบห้วยขาแข้งก็จะมีประโยชน์ในการที่ไปรับสัตว์ป่าไปดับเอาแล้วอะไรจับมาเพื่อมาขายในทุนก็อัปเกรดราคานะครับเพราะว่าผิดกฎหมายนี่ครับจับเสือตัวหนึ่งอาจจะราคาเป็นแสนถ้าพอมีกฎหมายนี่เอาไปได้แล้วต้องตัวละ3 ล้าน5 ล้านแล้วเจ้าของสวนเสือก็ต้องการนะครับเพราะว่าเอาสัตว์ป่ามาบิดดิ้งในสวนสัตว์ของตัวเองเนี่ยมันมหาศาลและประโยชน์มหาศาลสร้างความคุ้มกันให้กับสายเลือด
สัตว์ตัวใหม่อย่างเนี้ยแล้วถามว่าหน่วยงานภาครัฐทุกวันนี้บังคับใช้กฎหมายไม่เข้มแข็งแล้วถ้ามีกฎหมายอย่างนี้มันยิ่งทำให้เกิดประโยชน์ต่อกลุ่มทุนสวนสัตว์ขึ้นอีกและที่สำคัญก็จะไปแปลงรูปทำให้สวนสัตว์ที่มันเป็นสีขาวสีดำอยู่ทุกวันนี้อย่างของตะบัวเนี่ยถูกกฎหมายขึ้นมาเลยนะครับจริงๆเนี่ยพฤติกรรมที่อธิบดีไปฝากเลี้ยงเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับแล้วพอจะเอาคืนเขาบอกว่าต้องจ่ายค่าเลี้ยงมันแล้วตัวละ10,000-20,000เนี่ยสะดุ้งเลยนะไม่กล้าไหมอย่างนี้เป็นต้นมันไม่ได้หรอกครับสวนสัตว์ก็ต้องอยู่ในสวนสัตว์เนี่ยมันก็มีอยู่แล้วสวนสัตว์ของเราก็มีตั้งเยอะแยะ5-6 แห่งขององค์การสวนสัตว์นะก็ดูแลทำไปเพื่อประโยชน์นะครับโดยใช้กฎหมายเก่านี้แหละนะครับแต่ว่าพอมาทำอย่างใหม่เนี่ยมันเป็นช่องทางเลยครับมันไม่ใช่สงวนคุ้มครองนะครับมันเป็นการเขาเรียกอะไรเปิดโอกาสให้มีการค้ากฎหมายอย่างถูกค้าสัตว์อย่างถูกกฎหมายมากขึ้นไซเตสจะว่าไงไซเตสก็มองตาปริบๆนะครับเพราะเป็นกฎหมายภายในนี่ครับนะครับองค์กรระหว่างประเทศก็ทำไงได้นะครับอย่างมากกว่ากดดันแล้วก็หายไปตามกระแสการประชุมกินกาแฟกันก็เราหายไปนะครับแต่ว่ามาตรการในประเทศไทยก็ฉิบหายสิครับสัตว์ป่าก็จะถูกนำออกจากป่ามาเพื่อการค้ากันมากขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้จึงเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ส่วนการร่างกฎหมายเนี่ยไอ้2 ฉบับเนี่ยมันแทบจะก๊อปปี้กันมายกย้ายกันนิดหน่อยถ้อยคำนิดหน่อยนะครับการเปิดและที่สำคัญที่ผมรับไม่ได้ก็คือขออนุญาตมาตราไหนนี่เนี่ยลืมไปละขออนุญาตกลับไปที่อุทยานเมื่อกี้ศาสินบอกว่าถ้าเป็นวันนั้นอุทยานเนี่ยอาจจะเข้มงวดหน่อยไม่เข้มงวดเลยการเป็นวันนั้นอุทยานเนี่ยไม่ต่างอะไรกับถ้าเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าไม่ต่างอะไรกับการประกาศอุทยานเลยเพราะว่ามีอยู่มาตราหนึ่งมาตรา48ของอุทยานนะมาตรา48เขียนว่าให้ใช้มาตราอื่นๆที่การประกาศใช้อุทยานเนี่ยมาโดยอนุโลมมันก็คือใช้ก๊อปปี้ของการประกาศอุทยานมาใช้ในวันนั้นอุทยานได้ชัดเจนงั้นมันจะมีพื้นที่บริการพื้นที่เพื่อการท่องเที่ยวพื้นที่อะไรเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกเขียนกฎหมายซ่อนเล็กไว้แล้วเอาไว้มาตราที่ท้ายให้พวกบ้าๆเนี่ยมันดูเฉพาะมาตราแรกๆนะมาตราที่ท้ายส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการบทกำหนดโทษบทเฉพาะการอย่างนั้นเป็นเรื่องจิ๊บจอยไม่ค่อยมีการดูกันหรอกแต่นี่เขาวางไว้ท้ายมาตรา48เขียนซ่อนไว้อย่างเงี้ยนะครับพรบสัตว์ป่าก็เหมือนกันเขาซ่อนไว้มันจึงเป็นกฎหมายที่ผมรับไม่ได้ถามว่ารับไม่ได้แล้วคุณทำไมทุกวันผมเขียนจดหมายไปกับอาจารย์รัตยากับหลายๆ10 คนที่ร่างไปแล้วไงถ้าคุณทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องก็เอากันก็ฟ้องไว้ก่อนเลยส่วนจะพิพากษาว่าผมแพ้หรือผมชนะก็ว่าอีกทีอย่างน้อยมันก็เป็นการสะดุดเฮ้ยไปหานี่มันเอาจริงเลยไม่ใช่พูดเล่นๆอย่างเงี้ยนะเฮ้ยต้องจัดประชุมใหม่ไอ้ท่านพอเราเรียกประชุมมาหน่อยเรียกศาสินมาเรียกรัตยามาเรียกสุรพลมาคุยกันหน่อยอย่างนี้ครับผมว่านะคือช่องทางในการฟ้องคดีของผมเนี่ยบางครั้งมันก็เป็นยุทธศาสตร์ครับมันไม่ใช่เดินหน้าชนเพื่อให้ชนะหรือแพ้อย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นการกดดันในทางอ้อมที่ทำให้เป้าหมายของเราประสบผลสำเร็จนะครับก็เอาแค่นี้ก่อนนะขอบคุณครับ